ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เดี๋ยวแจ็คจะพาท่านผู้ชมมาดูบรรยากาศ มีดนตรี มีโต๊ะ มีเก้าอี้ให้นักท่องเที่ยวมานั่งกินอาหารทะเลได้เต็มที่นะครับ เอาสตางค์มาซื้อกินเนอร์เอาสตางค์มาซื้อกินเนอร์ท่านผู้ชมปูหมึกไก่กุ้งน้ำเต้าปูป๋ามีมดอะครับ เอาสตางค์ติดตัวมาตัวเนอร์ครับท่านผู้ชม เอามาซื้อแจ็คสไตล์เจคลิปหลากหลายไลฟ์สไตล์ขอบคุณที่ติดตามเป็นกำลังใจให้แจ็คสไตล์เจตอนนี้จะอยู่ที่พัทยานะครับท่านผู้ชม Amazing พัทยา Seafood Festival นะครับมหัศจรรย์มหัศจรรย์อาหารทะเลพัทยา 2019 นะครับท่านผู้ชม ตอนนี้จะก็มายืนอยู่ตรงชายหาดพัทยาเหนือนะครับเขาจะจัดงานอยู่ตรงบริเวณพัทยาเหนือเนี่ยก็ผู้คนเข้ามาแอวกันเนี่ยเป็นมาหากินของทะเลนะครับท่านผู้ชมแต่มันก็มีของเยอะแยะไปหมดครับแล้วก็จะมีซุ้มตรงเนี้ยนะฮะซุ้มรถเปิ้นขายของในรถเนี่ยเปิ้นมากันเต็มเลยครับท่านผู้ชมเนี่ยเห็นก็เดี๋ยวสักกรรมนะแจ็คก็จะกินเกลือ1 ถุงปอและอาหารทะเลของมูนี้ของปูกุ้งนี่แจ็คเบื่อขนาดไม่อยากจะกินนะไม่ค่อยได้กินเกลือสักถุงก็โอเคนะครับท่านผู้ชมก็ตามบ่าวแจ็คมาเรื่อยๆนะครับบ่าวแจ็คก็จะพาท่านผู้ชมดูบรรยากาศซีฟู้ดทะเลนะครับเปิ้นจะมีวันที่10 11 12เดือนนี้เดือนอะไร พฤษภาคมนะครับเนี่ยครับท่านผู้ชมใครมาทันก็มาเนอะใครมาบัทันก็อดเนอะไว้มากินปีหน้านะครับเปิ้นมีวันที่10 11 12 3 วันเองนะครับดูบรรยากาศเดี๋ยวตอนมืดนี่นะจะเหมาะขนาดเดี๋ยวจะมาดูกุ้งก่อนเนอะดูกุ้งเผาโอ้โหตัวใหญ่เบิ่มเลยตัวเริ่มเลยสั่งนี่เรากินชายหาดได้เลยสวัสดีครับรับอะไรกันคะคุณลูกค้าถังทะเลถังรับประกันน้ำซ้อนจะอยู่25 งานเชิญฟรีตลอดทั้งปีเลยอันนี้เป็นกุ้งถังอันใหญ่ใบใหญ่บ่อตัวกุ้งดูมือกันดิกุ้งถังจะรับเข้ามาฮัลโหลนี่ฮาวโยเสมอเนี่ยครับบรรยากาศงานนะครับท่านผู้ชมก็จะมีดนตรีอะไรให้ประชาชนให้คนทนนักท่องเที่ยวได้มาเล่นกันนะครับได้มาฟังกันนะครับเนี่ยEasy Drinker on the beach นะครับท่านผู้ชมก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้นะครับบรรยากาศที่แจ้งให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับตอนนี้นักท่องเที่ยวก็ทยอยมานะครับมันมีวันที่11 12 13นะครับมกราคมกุมภาพันธ์มีนาเมษาพฤษภาคมนะครับท่านผู้ชมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับเทศบาลเมืองพัทยาผู้ประกอบการท้องถิ่นนะครับผมทั้งผู้ประกอบการรายย่อยนะครับอยู่ช่วงระหว่างซอย4ซอย5นี่แหละประมาณเนี้ยครับท่านผู้ชมซอย4ซอย5ซอยนั่นแหละประมาณเนี้ยเนี่ยครับสไตล์นะครับโดยเป็นเมนูอาหารทะเลระดับไฟน์ไดนิ่งรวมทั้งสิ้น5 คอร์สนะครับใครที่อยากจะสัมผัสและริมน้ำรองเนี่ยก็ต้องจองเท่านั้นเลยนะครับผม And of course over here you can sit back, relax and enjoy our beautiful scenic area by the beach side. Over here you can try the exclusive fine dining 5 courses which you can make reservation or book at our information center over here. And we have a lot of beautiful entertainment
lining up over here on the stage. We have Thai famous vocalists. We'll perform a lot of mini concerts over here. For tonight, we have Mr. Oh Seksan. We have a famous vocalist, famous artist from the Mask Singer also. The Mask Singer here. And we also have the beautiful lady, teenager vocalist, Kun Ingmarantan as well. We'll perform the beautiful mini concert over here. แบบนี้ตลอดทั้งวันเลยนะครับรวมทั้งสิ้น3วันนะครับผมเห็นแบบนี้แล้วก็อยากเอ็กซ์คลูซีฟครับหลายท่านต้องร้องตามกันได้อย่างแน่นอนนะครับผมเมื่อพร้อมแล้วนะครับผมขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่โอเสกสรร เรื่องหนึ่งในวันนี้เราอยู่กันไปเรื่อยๆอยู่กับผมแล้วก็ซื้อเพลงมากมายเนี่ยครับท่านผู้ชมเราก็เข้ามาดูมาเลือกดูเนาะของอาหารทะเลอ่ะเราจะกินไอ้อย่างเราก็มาเลือกแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่พนักงานเปิ้นเอาไปชั่งน้ำหนักอะครับแล้วเราก็เอาไปให้ทางฝ่ายแผนกทำอ่ะเอานึ่งต้มเผาอะไรประมาณนั้นนะครับท่านผู้ชมเลือกได้ตามสบายนะครับมีหลายอย่างให้เราเลือกเนอะมีแผ่วปลาหมึกกุ้งมีสปะมีปลาเลอะปลาเต๋อนะครับก็พอราคามันตัวนะครับท่านผู้ชมจะกินไอ้อย่างเนี่ยครับดูราคาตัวเนอะตอนนี้อีแม่เปิ้นไปเลือกอยู่ครับท่านผู้ชมไปเลือกพอเปิ้นเคยกินไอ้อย่างอันนี้หอยนะครับท่านผู้ชมหอยไอ้อย่างก็หอยเชลล์แล้วกุ้งตัวใหญ่ใบใหญ่บอดนะครับเนี่ยอันนี้ก็กุ้งแหมครับปลาพอสปะสเปียดมันมีปูนะอันนี้ปูม้าเป็นตัวใหญ่ๆนะครับนั่นแหละมีทั้งปลามีเนี่ยปูไซส์เล็กไซส์ใหญ่อยู่ในนี้หมดเลยนะครับอันนี้ก็ปลากระพงขาวนะครับเนี่ยกุ้งเป็นอยู่ตรงนี้อันนี้แมงดาทะเลแล้วก็มีกันเชียงปูนะก้ามปูนึ่งโดยสำเร็จรูปอะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็กล่องละ380 บาทพร้อมน้ำจิ้มนะครับบัดลำนี่มันขึ้นอยู่กับน้ำจิ้มเนาะครับท่านผู้ชมเนาะถ้าทำลำก็โอเคถ้าบัดลำนี่ก็บะจ่าหาลำเนาะเนี่ยครับท่านผู้ชมนักท่องเที่ยวเปิ้นก็ทยอยกันมาแล้วนะครับลงมาจากโรงแรมมาพอกับเครื่องกับข้าวมาพออาหารซีฟู้ดเนาะมาสั่งซื้อแล้วก็ไปนั่งกินตรงโต๊ะริมชายหาดนะครับตรงชายหาดนั่นเลยครับที่เปิ้นเตรียมไว้นะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวตอนมืดก็จะเก็บบรรยากาศนักท่องเที่ยวเปิ้นไปนั่งกินแล้วก็ฟังเพลงกันให้ท่านผู้ชมดูเนาะครับแต่เพลงนี้เจ๊กอาจจะตัดเสียงเพลงออกนะครับครับสำหรับคลิปนี้เจ๊กเอาไว้ตัวอีกก่อนเนอะครับท่านผู้ชมเพราะว่ามันยาวเนาะเดี๋ยวคลิป2นี้เดี๋ยวท่านผู้ชมคอยติดตามเนอะเจ๊กกำลังอัปโหลดแล้วก็เดี๋ยวจะได้แล้วเจ๊กจะเอามาลงต่อจากคลิปนี้เลยนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับเดี๋ยวคอยดูบรรยากาศตอนมืดนะครับเดี๋ยวเจ๊กเอาคลิป2มาให้พอนะครับบรรยากาศคนนั่งตรงโต๊ะชายหาดนะครับม่วนแล้วก็สวยงามและบรรยากาศดีๆนะครับสำหรับคลิปนี้จะเอาไว้ตัวอีกก่อนเนอะขอบคุณนักนะครับแล้วเจอกันนะครับแจ็คสไตล์เจขอบคุณครับ